สวัสดีครับเพจแดกกับเพื่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากับเพื่อนครับพาแม่แล้วก็พี่สาวมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุดนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่ก็เลยได้พาท่านมากินนะครับแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุดนะครับมีเมนูหลากหลายมากเลยแต่ว่าที่เด็ดเนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับมีเผ็ดหลายเบอร์มากเลยถ้าใครแบบอยากลองชิมรสชาติจัดจ้านนะครับผมแนะนำให้กินเบอร์ 4ไปเลยครับมันเผ็ดแซ่บถึงซวงแน่นอนแล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมกันเองละกันเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้